สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะวันนี้เรามากินข้าวกันค่ะอันนี้ข้าวผัดคะน้าหมูกรอบค่ะนี่น่ากินมากแล้วก็มีต้มยำน้ำข้นด้วยนะคะนี่อืมแซ่บแซ่บมากเลยค่ะต้มยำน้ำข้นค่ะมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีเห็ดใส่เห็ดด้วยไม่ได้กินนานแล้วค่ะต้มยำน้ำข้นคะน้าหมูกรอบค่ะคะน้าหมูกรอบคำโตๆอร่อยไหมอร่อยแม่กินคะน้าหมูกรอบลูกกินกะเพราหมูกรอบข้าวต้มยำน้ำข้นสดชื่นเห็ดนางฟ้าค่ะลมแรงเห็ดนางฟ้าชื่นใจอร่อยไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันเลยค่ะป่วยเพิ่งหายป่วยบ่อยหนูไม่กินอันนี้หรอหมูกรอบชิ้นใหญ่มากค่ะอร่อยไหมอร่อยร่มพอดีจังมีปลาหมึกด้วยนะลูกเอากินข้าวกับลูกชายค่ะข้าวกัน2 คนแม่จะซดน้ำไม่ชอบกินเห็ดค่ะนี่เห็ดไอ้นั่นออยจิปลาหมึกหมูกรอบเหม็นไหมไม่เหม็น
กุ้งตัวใหญ่มาก เอากุ้งไหม ให้เดี๋ยวสดน้ำร้อนๆเฉยมีเห็ดฟางด้วย เห็ดออริจิด้วยฟางอร่อยชอบกินแบบต้มยำน้ำข้นใส่เห็ดเยอะๆอร่อยค่ะ อันนี้เหลือแต่กุ้งกับปลาหมึกนะไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย เราเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ